ชิววี่คืออะไรและจำเป็นต้องกัดทุกครั้งไหมก่อนที่จะฟังอย่าลืมกดหัวใจและติดตามหมอด้วยนะครับหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าการจัดฟันใสมีอุปกรณ์อยู่แค่นี้ใส่ปุ๊บฟันก็เคลื่อนเลยแต่ในความเป็นจริงไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับหลังจากที่คุณใส่เครื่องมือเข้าแล้วคุณจะต้องกัดชิววี่ทุกครั้งหมอจะให้ไล่กัดจากด้านหลังแล้วไล่มาด้านหน้านะครับประมาณ 5-6 จุดกัดแล้วจะทำให้ถาดลงล็อกได้ดีจะทำให้ถาดแนบกับฟันมากที่สุดถ้าไม่กัดถาดอาจจะไม่ได้ลงล็อก 100%อาจจะส่งผลทำให้ฟันคุณไม่เคลื่อนอาจจะทำให้คุณใส่ชิ้นถัดไปไม่เข้านะครับสำหรับใครที่กำลังจัดฟันใสอยู่อย่าลืมใช้ชิววี่กันนะครับส่วนใครที่ไม่ใช้แชร์มาบอกหมอด้วยนะครับ